แล้วต้อนรับกันด้วยนะครับสื่อมวลชนทุกค่ายทุกแขนงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นิคอนแคนนอนฟูจิไอโมบายไอโฟน2ซิมดูทีวีได้ครับ ไม่มีบริการเสริมเลย ชักสอบปุ๊บดูทีวีได้เลย มีรุ่นกระจังด้วย ขอบคุณพ่อเอกครับ รอมานานแล้ว ขอขอบคุณออโต้ด้วยนะครับ ที่ไว้วานแชมป์โลกไปส่งโคโยตี้ขึ้นรถนะ กูแบทเทิลอยู่เมื่อกี้ ไม่รู้ชะตากรรมตัวเอง